กลับสวัสดีมิตรรักแฟนหนังทุกท่านครับตอนนี้คุณก็อยู่กับผมมอสวิดีโอกับการสปอยหนังเรื่อง AI จากกลอัจฉริยะในโลกอนาคตอันใกล้ภาวะโลกร้อนอาจจะสร้างปัญหาหนักทำให้ระดับน้ำทะเลขึ้นสูงจนเมืองชายฝั่งทะเลหลายเมืองทลายราบเป็นหน้ากล่องผู้คนนับล้านจำเป็นต้องหนีตายอีกหลายล้านต้องอดอยากรัฐบาลจึงออกกฎหมายควบคุมการตั้งครรภ์เพื่อป้องกันปัญหาประชากรล้นโลกและได้คิดค้นหุ่นยนต์นามว่าเมกามาเป็นแผนสำรองว่ากันว่าหุ่นยนต์พวกนี้ฉลาดปราดเปรื่องเทียบเท่ามนุษย์แถมไม่ต้องกินนอนให้เปลืองทรัพยากรศาสตราจารย์ฮอบบี้ผู้คิดค้นหุ่นยนต์อัจฉริยะนี้ขึ้นมาได้แถลงว่าเจ้าเมกาถูกตั้งโปรแกรมไว้ให้มีอารมณ์ความรู้สึกเหมือนกับมนุษย์ยิ่งเป็นหุ่นยนต์เด็กก็จะรู้จักพ่อแม่ออดอ้อนได้เหมือนเด็กน้อยจริงๆและหุ่นยนต์เด็กพวกนี้ทางการจะขายให้กับพ่อแม่ที่อยากมีลูกแต่ไม่มีใบอนุญาตตั้งครรภ์โดยเฉพาะและเกือบ2 ปีหลังจากหุ่นยนต์เมกาถูกประกาศไปทั่วเฮนรี่และโมนิก้าคู่สามีได้เดินทางไปเยี่ยมมาตินลูกชายของพวกเขาที่โรงพยาบาลหมอวินิจฉัยว่ามาตินเป็นโรคหายากไร้ทางรักษาถึงจะมีชีวิตอยู่แต่ก็เหมือนเจ้าชายนิทรามาตินถูกแช่แข็งเอาไว้เพื่อรอการรักษาหมอค่อนข้างเป็นห่วงโมนิก้าที่เธอยังหวังว่าลูกชายจะหายเป็นปกติเธอจะมาที่โรงพยาบาลแทบทุกวันเพื่ออนิทานให้ลูกชายที่หลับไหลในแคปซูลฟังหมอจึงแนะนำให้เฮนรี่หาวิธีช่วยภรรยาให้ไม่รู้สึกเศร้าไปกว่านี้และเฮนรี่ก็ได้ตัดสินใจสมัครเป็นพ่อแม่ทดลองของโครงการหุ่นยนต์เด็กเมกาซึ่งเขาได้รับเลือกจากฮอบบี้โดยตรงและไม่นานหุ่นยนต์เด็กที่ชื่อเดวิดก็ถูกส่งมาเปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบของพวกเขาเดวิดเป็นหุ่นยนต์ทดลองที่ส่งมาเพื่อเรียนรู้อารมณ์ความรักของมนุษย์ในตอนแรกโมนิก้าคัดค้านเต็มที่เธอทะเลาะกับสามีใหญ่โตเรื่องที่เขาพยายามจะหาหุ่นยนต์อะไรไม่รู้มาแทนที่ลูกชายทั้งที่มาตินยังไม่ตายเสียด้วยซ้ำแต่ไม่นานเธอก็ได้รู้ว่าการได้ดูแลเด็กสักคนหนึ่งเป็นการเติมเต็มบทบาทแม่ที่ขาดหายไปของเธอเฮนรี่ศึกษาเกี่ยวกับหุ่นยนต์เด็กอย่างหนักจนได้ข้อสรุปว่าพวกเขาสามารถฝึกให้เดวิดมีอารมณ์มีความรู้สึกรักและซื่อสัตย์ต่อพวกเขาได้เหมือนเด็กปกติที่รักพ่อแม่ของตัวเองได้และความรู้สึกเหล่านี้ไม่สามารถลบล้างให้หายไปได้เพราะฉะนั้นเมื่อพวกเขาตัดสินใจจะส่งกลับเดวิดอาจจะขัดขืนทั้งสองจึงต้องสอนให้เดวิดรู้จักความเป็นมนุษย์อย่างระมัดระวังที่สุดและเย็นในวันนั้นเดวิดก็ได้เข้ามาเป็นสมาชิกใหม่ในบ้านทั้งคู่ยกห้องเก่าของมาตินให้เขาเจ้าหุ่นยนต์น้อยพยายามอย่างหนักเพื่อเอาอกเอาใจพ่อแม่แต่โมนิก้าก็รู้ดีว่าเขาเป็นเพียงหุ่นยนต์เธอจึงทำใจไม่ได้และเดินหนีเดวิดไปตอนที่เขาพยายามจะขอให้เธอช่วยแต่งตัวเช้าวันต่อมาเดวิดก็คอยมองโมนิก้าทำอาหารเช้าและเดินตามไปดูโมนิก้าทำงานบ้านตลอดทั้งวันเธอพยายามไม่สนใจแต่เดวิดก็ยังเดินตามติดเหมือนหมาน้อยอยากอยู่ใกล้เจ้าของการกระทำของเดวิดทำให้โมนิก้าหงุดหงิดมากจนสุดท้ายเธอก็จับเจ้าหนูยัดใส่ตู้เสื้อผ้าแต่พอทำแบบนั้นเธอก็รู้สึกผิดก็เลยปล่อยให้เดวิดออกมาและแก้ต่างไปว่าเราแค่เล่นซ่อนหากันเท่านั้นเจ้าเดวิดน้อยก็จำใส่สมองกลของเขาพอตกบ่ายก็เลยไปจ้าเอ๋ในห้องน้ำตอนโมนิก้ากำลังขี้อยู่เพราะคิดว่าเธอกำลังเล่นซ่อนหากับเขาอยู่พอตกเย็นเดวิดก็จ้องมองพ่อแม่กินอาหารและเลียนแบบพวกเขาด้วยท่าทางน่าเอ็นดูแถมพอเส้นพาสต้าติดคอเดวิดก็หัวเราะด้วยความชอบใจในคืนนั้นโมนิก้าก็ส่งเดวิดเข้านอนด้วยความอ่อนโยนเหมือนกับลูกแท้ๆและเดวิดก็ทำให้เธอคิดถึงมาตินที่นอนอยู่ที่โรงพยาบาลอย่างโดดเดี่ยวเช้าวันต่อมาโมนิก้าก็ตัดสินใจจะลงโปรแกรมให้กับเดวิดเธอต้องการให้เดวิดมีนิสัยคล้ายมาตินมากที่สุดเมื่อเธอพูดโค้ดที่ทำให้เดวิดรู้สึกได้ถึงความรักเดวิดก็ดูอ่อนโยนขึ้นและเขาก็เรียกโมนิก้าว่าแม่เป็นครั้งแรกเขากอดเธอด้วยความรักและนี่ก็ทำให้โมนิก้ารู้สึกเอ็นดูเจ้าหุ่นยนต์น้อยมากขึ้นเรื่อยๆในคืนหนึ่งโมนิก้าแต่งตัวสวยเพื่อจะไปออกงานกับเฮนรี่เธอดูมีความสุขมากจนเขาเป็นกังวลเฮนรี่เตือนโมนิก้าเรื่องอย่าหลงรักเดวิดมากเกินไปเพราะอย่างไรเขาก็เป็นเพียงหุ่นยนต์แต่โมนิก้ากลับบอกว่าเดวิดคือของขวัญที่ล้ำค่าก่อนออกไปเดวิดก็มาออดอ้อนพ่อแม่เขาน่ารักน่าเอ็นดูขณะที่ว่าแอบเล่นน้ำหอมแบรนด์เนมสุดหวงโมนิก้าก็ไม่โกรธเธอขึ้นไปส่งเดวิดเข้านอนและให้ตุ๊กตาหมีพูดได้ชื่อเท็ดดี้ตัวเก่าของมาตินอยู่เป็นเพื่อนเดวิดระหว่างที่เธอไปข้างนอกหลายเดือนต่อมาเดวิดอยู่ในบ้านเหมือนเป็นส่วนหนึ่งไปแล้วเขาช่วยเติมเต็มโมนิก้าได้มากจนกระทั่งเฮนรี่โทรมาแจ้งข่าวใหญ่จากโรงพยาบาลมาตินผู้หลับไหลไปนานตื่นขึ้นมาการรักษาเห็นผลจนมาตินสามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ดังเดิม
เมื่อลูกตัวจริงกลับมาเดวิดก็กลายเป็นเพียงของเล่นชิ้นใหม่ของมาร์ตินเขาใช้ให้เดวิดทำนู่นทำนี่ถามว่าเดวิดทำมาจากอะไรวันดีคืนดีมาร์ตินก็จะขอให้แม่อ่านนิทานเรื่องพินอคคิโอให้ฟังเพื่อเป็นการเยาะเย้ยว่าจริงๆแล้วเดวิดเป็นเพียงตุ๊กตาตัวหนึ่งถึงยังไงก็ไม่มีทางมาเทียบกับเขาได้แต่เดวิดกลับหมกมุ่นอยู่กับเรื่องที่หุ่นกระบอกในนิทานสามารถเป็นมนุษย์ได้จริงในมื้อเที่ยงในวันหนึ่งมาร์ตินก็แกล้งให้เดวิดแข่งกินอาหารกันพ่อกับแม่รู้ดีว่าการทำแบบนั้นอาจจะทำให้ระบบภายในของเดวิดเสียแต่เดวิดก็ไม่ฟังคำเตือนและแข่งกินกับมาร์ตินจนในที่สุดระบบก็ล้วนจนทำให้หน้าของเดวิดเบี้ยวไปข้างหนึ่งจนได้และหลังจากที่เรื่องวุ่นวายเจ้าหน้าที่ก็มาที่บ้านเพื่อซ่อมระบบของเดวิดโดยที่โมนิก้าคอยกุมมือเขาไว้ตลอดเวลามาร์ตินที่เห็นแม่เป็นห่วงเดวิดมากขนาดนี้ก็รู้สึกอิจฉาเขาจึงวางแผนหลอกให้เดวิดไปแอบตัดผมแม่ตอนหลับบอกว่าแม่จะรักถ้าทำแบบนี้ตอนแรกเดวิดก็ไม่เชื่อแต่มาร์ตินก็หลอกล่อสำเร็จเดวิดจึงถือกรรไกรเข้าไปห้องนอนพ่อกับแม่จังหวะนั้นเองโมนิก้าดันขยับพลิกตัวทำให้กรรไกรจ่ออยู่ที่หน้าเฮนรี่ที่เห็นก็โกรธมากจึงเขย่าตัวเดวิดและถามว่าทำแบบนี้ทำไมจนกระทั่งโมนิก้าขอให้เขาหยุดจึงใจเย็นลงและเมื่อถึงวันเกิดของมาร์ตินเฮนรี่ก็พยายามพูดโน้มน้าวว่าเดวิดไม่จำเป็นสำหรับพวกเขาและมันเสี่ยงเกินไปที่จะให้เขาอยู่ต่อแต่โมนิก้าก็ปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่าเดวิดเป็นเพียงเด็กคนหนึ่งที่ทำผิดพลาดเท่านั้นและในงานปาร์ตี้เพื่อนของมาร์ตินก็เข้ามาล้อเลียนเดวิดและใช้ของมีคมมาทดสอบผิวเทียมของเดวิดว่าเขาจะรู้สึกเจ็บปวดหรือเปล่าและมันก็ไปกระตุ้นโปรแกรมการป้องกันตัวของเดวิดเขาจึงไปหลบอยู่หลังมาร์ตินเนื่องจากตรงนั้นเขารู้สึกไว้เนื้อเชื่อใจมาร์ตินมากที่สุดเดวิดถูกตั้งโปรแกรมให้หนีจากสถานการณ์เสี่ยงอันตรายแต่เนื่องจากเขากำลังกอดมาร์ตินอยู่เดวิดจึงลากมาร์ตินลงน้ำไปด้วยกันพวกผู้ใหญ่ก็เข้ามาช่วยมาร์ตินขึ้นจากน้ำในขณะที่เดวิดถูกทิ้งให้นอนอยู่ใต้น้ำเฝ้ามองดูทุกคนช่วยเหลือแค่มาร์ตินเพียงคนเดียวและหลังจากเหตุการณ์นั้นโมนิก้าก็เริ่มรู้สึกไม่ปลอดภัยที่จะให้เดวิดอยู่บ้านแต่เธอก็บังเอิญไปเจอจดหมายที่เดวิดเขียนถึงเธอจดหมายน้อยทำให้โมนิก้าตัดสินใจยังยากลำบากที่จะส่งเดวิดคืนให้ทางการแต่ยังไงลูกแท้ๆก็สำคัญกว่าเธอบอกเดวิดว่าเขาจะไปเที่ยวกับเท็ดดี้เดวิดดีใจมากที่จะได้ไปเที่ยวและได้อยู่กับแม่ทั้งวันโดยพอวันต่อมาโมนิก้าก็ขับรถพาเดวิดไปที่กรมการทดลองเพื่อพาหุ่นยนต์น้อยไปทำลายทิ้งแต่เธอก็ทำใจไม่ได้จึงจอดรถข้างทางชวนให้เขาไปปิกนิกโดยที่เดวิดไม่สังเกตอะไรโมนิก้าพูดความจริงว่าเธอจำเป็นต้องทิ้งเขาไปเดวิดอ้อนวอนขอร้องและขอโทษสำหรับทุกอย่างที่ทำให้เธอลำบากใจเขาหวังว่าตัวเองจะได้กลับไปอยู่กับเธออีกครั้งถ้าเขากลายเป็นมนุษย์จริงๆเหมือนพินอคคิโอโมนิก้าให้เงินไว้จำนวนหนึ่งและกำชับเดวิดว่าอย่าให้ใครจับได้โดยเฉพาะกรมการทดลองก่อนโมนิก้าจะขับรถจากเขาไปอย่างช้าๆตัดภาพมาที่ในเมืองหุ่นยนต์เมกาวัยรุ่นหนุ่มชื่อโจกำลังทำหน้าที่บริการลูกค้าสาวๆอย่างถึงใจอยู่หลังจากเสร็จงานแรกเขาก็เดินทางไปหาลูกค้ารายที่2เจ้าของโรงแรมถามหาตาอนุญาตเนื่องจากหุ่นยนต์เมกาถูกผลิตออกมาจำนวนมากและมีนิสัยที่เหมือนมนุษย์จนควบคุมได้ยากแถมตอนนี้ยังมีกลุ่มนักล่าหุ่นยนต์ออกมาตามจับตัวพวกเมกาอีกด้วยโจได้เข้าไปในห้องและพบลูกค้าที่นอนเสียชีวิตอยู่ก่อนจะพบกับชายคนหนึ่งชายคนนี้เป็นผู้กระทำผิดตัวจริงและหลอกจ้างโจให้มารับผิดแทนเขารีบวิ่งหนีออกมาและทำลายตาอนุญาตทิ้งเพื่อไม่ให้ทางการตามตัวได้กลับมาในป่าเดวิดบอกกับหมีเท็ดดี้ว่าเขาอยากจะหานางฟ้าให้เจอเพื่อว่านางฟ้าจะเปลี่ยนให้เขากลายเป็นมนุษย์จริงๆแม้จะได้กลับมารับเขาทันใดนั้นรถขยะก็แล่นเข้ามาและเทกระจาดชิ้นส่วนของเมกาที่กระจัดกระจายเพื่อให้หุ่นยนต์พวกนี้ซ่อมแซมตัวเองก่อนนำไปใช้งานต่อเดวิดสับสนและไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองแต่ไม่นานนักกลุ่มนักล่าหุ่นยนต์ก็มาพร้อมกับยานอวกาศรูปดวงจันทร์กลุ่มนักล่าลักพาตัวและทำลายพวกเมกาเพื่อเป็นการประกาศศักดาต่อต้านหุ่นยนต์ให้คนทั่วโลกได้เห็นเมกาทั้งหลายรวมถึงโจและเดวิดทั้งหมดถูกจับได้เจ้าหมีเท็ดดี้น้อยพัดผ้ากับเดวิดระหว่างนั้นแต่มันก็ยังพยายามจะหาเดวิดจนเจอพวกกลุ่มนักล่าจับเมกาไปทำลายทิ้งด้วยวิธีพิสดารในขณะที่คนกลุ่มหนึ่งมุงดูอย่างกับมันเป็นสิ่งบันเทิงเท็ดดี้พยายามช่วยเดวิดแต่กระดันถูกผู้หญิงคนหนึ่งมาอุ้มไปซะก่อนโชคดีที่เด็กหญิงคนนั้นสังเกตเห็นเดวิดและคิดว่าเดวิดเป็นมนุษย์เธอจึงบอกให้พ่อช่วยเหลือเดวิดพ่อผู้เป็นโปรแกรมเมอร์ได้มาตรวจสอบและพบว่าเดวิดเป็นหุ่นยนต์แต่เขาก็มีชีวิตมีความรู้สึกเหมือนมนุษย์แทบจะ100%แล้ว
แต่ถึงอย่างนั้นหัวหน้ากลุ่มนักล่าก็ยังยืนยันจะทำลายเดวิดให้ได้แม้ว่าพ่อของเด็กหญิงจะคัดค้านและบอกว่าเดวิดมีมูลค่ามหาศาลก็ตามเดวิดถูกนำตัวออกไปเขาขัดขืนแต่ก็สู้แรงมนุษย์ไม่ได้เดวิดโดนน้ำกรดไหลลงไหล่และเขาก็ร้องไห้ด้วยความกลัวผู้ชมที่มุงอยู่ทำใจไม่ได้เพราะเดวิดเหมือนเด็กน้อยที่น่าสงสารกำลังถูกทรมานจริงๆผู้ชมจึงโจมตีพวกนักล่าและเปิดโอกาสให้โจและเดวิดหนีออกมาได้ที่ออฟฟิศของฮ็อบบี้รูปภาพของเด็กชายหน้าเหมือนเดวิดได้วางเรียงรายอยู่บนชั้นเดวิดถูกสร้างมาให้เหมือนลูกชายที่เสียชีวิตไปแล้วของฮ็อบบี้เขาโล่งใจมากที่รู้ว่าเดวิดปลอดภัยจากพวกนักล่าเดวิดและโจกลับเข้าไปในป่าทั้งคู่กลายเป็นเพื่อนสนิทกันเดวิดเล่าให้โจฟังว่าเขาอยากจะพบกับนางฟ้าสักครั้งโจจึงบอกจะพาเดวิดไปในเมืองที่นั่นมีสาวๆเต็มไปหมดยังไงก็ต้องมีสักคนที่เป็นนางฟ้าที่เดวิดตามหาแน่นอนโจทำการดักปล้นรถของวัยรุ่นที่ผ่านมาสะกดจิตทำให้เขาเผลอตัวและเอารถของพวกเขาขับพาเดวิดไปในเมืองเดวิดตื่นตาตื่นใจกับแสงสีแต่เขาก็ยังตั้งใจจะหานางฟ้าให้พบสุดท้ายโจกับเดวิดก็มีปากเสียงกันเพราะโจไม่เชื่อว่ามนุษย์จะรักเมกกาได้ในขณะที่เดวิดเชื่อสุดใจว่าแม่ของเขารักเขาเดวิดจึงตัดสินใจจะแยกทางกับโจตรงนั้นโจตามออกมาแต่ก็ถูกจับซะก่อนส่วนเดวิดก็แอบขึ้นเฮลิคอปเตอร์ที่จอดอยู่แถวนั้นด้วยความสงสัยแต่ไม่รู้วิธีควบคุมจนมันพุ่งชนคนไปทั่วเมืองโจใช้จังหวะชุลมุนหนีตำรวจและหาทางช่วยเดวิดจนได้ทั้งคู่ขับเฮลิคอปเตอร์ออกมาจนถึงเมืองร้างเนื่องจากระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นสูงจนกัดเซาะเมืองพังผู้คนหนีตายออกไปกันจนหมดที่นี่ยังเป็นสถานที่ลับของศาสตราจารย์ฮ็อบบี้อีกด้วยเดวิดได้เจอกับเด็กอีกคนที่หน้าตาเหมือนเขาทุกประการเขากลัวว่าเด็กคนนี้จะมาแทนที่เขาเดวิดจึงใช้โคมไฟทำลายเขาซะฮ็อบบี้เข้ามาห้ามไว้และอธิบายว่าทุกอย่างเกิดขึ้นเป็นแผนของเขาการตามหานางฟ้าของเดวิดเป็นปริศนาที่จะทำให้เดวิดมาพบกับเขาจนได้เดวิดมีความฝันและมีความรู้สึกที่เมกาตัวอื่นไม่สามารถมีได้และโปรแกรมมันเสร็จสมบูรณ์จนเดวิดกลายเป็นมนุษย์แล้วเดวิดสับสนด้วยความจริงที่ว่าความฝันและความต้องการของเขาเป็นสิ่งที่ผู้สร้างโปรแกรมเอาไว้เขายังพบกับหุ่นยนต์ที่เหมือนกับเขาอีกเป็นร้อยตัวและเข้าใจว่าตัวเองไม่ได้มีคนเดียวในโลกเขาจึงตัดสินใจกระโดดลงน้ำเพราะหมดหวังแต่ในน้ำเขากลับได้พบกับนางฟ้าที่ตามหาโจช่วยให้เดวิดขึ้นเฮลิคอปเตอร์เปลี่ยนเป็นโหมดเรือดำน้ำก่อนที่เขาจะถูกตำรวจจับตัวไปเดวิดเฝ้าขอพรต่อหน้านางฟ้าขอให้เขาได้เป็นมนุษย์จริงๆแม้จะไม่มีเสียงตอบรับแต่เขาก็ไม่หมดหวังซากปรักหักพังใต้ทะเลล่วงมาทับเฮลิคอปเตอร์ของเดวิดเขาติดอยู่อย่างนั้นเฝ้ามองนางฟ้าและรอคอยให้เธอประทานพรให้เสียที 2,000 ปีแห่งการรอคอยโลกเข้าสู่สภาวะเยือกแข็งมนุษย์อันตรธานหายไปเอเลี่ยนเข้ามาสำรวจและพบกับเดวิดที่ถูกแช่แข็งมามากกว่า 2,000 ปีเขาพาเดวิดกลับไปและศึกษาเพิ่มเติมรวมถึงมอบความฝันที่เป็นจริงให้กับเดวิดโดยได้ความร่วมมือจากเท็ดดี้ที่ยังเก็บเส้นผมของโมนิก้าเอาไว้เอเลี่ยนนำเส้นผมของโมนิก้าไปเป็นต้นแบบและสร้างโมโนแกรมเสมือนจริงขึ้นมาเพื่อเติมเต็มความฝันให้แก่เขาความฝันของหุ่นยนต์ตัวน้อยช่างเรียบง่ายเขาขอเพียงได้นอนกอดแม่ได้เล่นซ่อนหาด้วยกันและขอให้เธอบอกรักเขาก่อนนอนเพียงเท่านั้นในที่สุดนางฟ้าก็ประทานพรให้และเดวิดก็ได้สมหวังหลังจากการรอคอยยาวนานถึง 2,000 ปีและหนังก็ตัดจบลงเพียงเท่านี้ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆกับหนังเรื่องนี้มีอะไรก็คอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้นะครับและหนังเรื่องนี้ก็ได้คะแนนจาก IMDB ไป 7.2 คะแนน Rotten Tomato 76%ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนและอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจ Mod Video ไว้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ